ไปตัวมันเล็กเลยครับเราตัว ใหญ่ ใหญ่ ไป อ๋อมันใหญ่ไป ใหญ่ไปผมอยากได้เล็กกว่านี้มันไม่มี ปลาโอเป็นเหยื่อนะครับ วันนี้เหยื่อเราพอดีเบ็ด มันมีเด็กตัวนี้นะครับที่มันใหญ่เราอยากได้ปลาใหญ่เราก็ต้องใหญ่ จริงๆผมอยากได้แค่ตัว 20-30 โลนะแต่นี่ไซส์นี่มันจะเอาปลาไซส์100แล้วเนี่ย ก็มีพี่เร็วๆก็มี เหยื่อปลาไซส์100แล้วเนี่ยไต่ไปปอยเจอกันไซส์100วันนี้ครับลูกละกิโลนะครับ3ลูกนะครับวันนี้ในช่วงเช้านะฮะตอนนี้น้ำเพิ่งเริ่มเดิน เราใช้แค่นี้ก่อนถ้าแรงเชี่ยวกว่านี้อาจจะต้องเพิ่ม